สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทางอัพคอมเมนต์ครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทางเพจอาเซียนสกายไลน์ได้นำมาลงนะครับโดยเพจอาเซียนสกายไลน์ได้นำข้อมูล GDP ของประเทศต่างๆในอาเซียนโดยมีการใช้ข้อมูลของ IMF ในเดือนตุลาคม 2564สำหรับข้อมูลดังกล่าวระบุว่าประเทศที่มี GDP อันดับที่1ของอาเซียนได้แก่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งมี GDP 1,150.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐตามมาด้วยอันดับที่2นะครับได้แก่ประเทศไทย 546.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับที่3ได้แก่ประเทศฟิลิปปินส์ 385.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับที่4ได้แก่ประเทศสิงคโปร์ 378.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐตามมาด้วยอันดับที่5ประเทศมาเลเซีย 371.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับที่6นะครับได้แก่ประเทศเวียดนาม 368 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับที่7ได้แก่ประเทศเมียนมา 66.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับที่8ประเทศกัมพูชา 26.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับที่9ได้แก่ประเทศลาว 19.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐและอันดับที่10นะครับได้แก่ประเทศบรูไน 15.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวก็ได้มีชาวอาเซียนได้มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังกันพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันได้เลยครับโดยความคิดเห็นแรกเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเขามาแสดงความคิดเห็นในเชิงประชดประชันนะครับโดยเขาบอกว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ดีที่สุดเพราะเรามีนักการเมืองหลายแบบโดยเฉพาะแบบที่ให้ความสนใจกับตัวเองมากกว่าความสนใจของประเทศชาติมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่านี่มันหมายถึงการเติบโตรายไตรมาสของปี 2564 เท่านั้นไม่ได้หมายถึงความสูญเสียที่แท้จริงในปี 2563 นับตั้งแต่เกิดโรคระบาดมาเลเซียกำลังเดินหน้าไปสู่การฟื้นฟูขณะนี้กิจกรรมข้ามรัฐเริ่มเปิดขึ้นด้วยอัตราการฉีดวัคซีนเท่ากับประเทศในแถบยุโรปคาดว่าทุกอย่างจะกลับสู่สภาวะปกติความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนามเขาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าเวียดนามจะเด้งกลับมาแต่กลับมาที่ตำแหน่งที่6หลังจากหดตัวมากกว่า 6% ในไตรมาสที่3การเติบโต 3% ในปี 2564 แทบเป็นไปไม่ได้ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้ก็เป็นชาวเวียดนามอีกเช่นเคยนะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าพี่น้องเรามาติดตามกันต่อไปว่าอีก 10-15 ปีข้างหน้าเราจะแซงมาเลเซียสิงคโปร์และฟิลิปปินส์เพื่อขึ้นอันดับที่3หรือไม่มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเขามาแสดงความคิดเห็นว่าข้อมูลนี้รวม GDP ในไตรมาสที่3ของเวียดนามเนื่องจากการเติบโตของพวกเขาติดลบมาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านต่อไปโดยท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับเขาได้มาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับตัวเลข GDP ของมาเลเซียไว้โดยเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ GDP ของมาเลเซียในปี 63 อยู่ที่ 336 พันล้านดอลลาร์โดยคาดว่า GDP จะเพิ่มขึ้น 3.5% ในปีนี้แล้ว GDP ของมาเลเซียจะกระโดดไปถึง 371 พันล้านดอลลาร์ได้อย่างไรการเพิ่มขึ้นประมาณ 35 พันล้านต้องการเติบโตอย่างน้อย 5-6% ฉันแค่ไม่เข้าใจและสับสนเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันไม่ได้อะไรกับมาเลเซียนะเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เป็นชาวเมียนมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าเวียดนาม
จะแซงสิงคโปร์ในอีกไม่ช้าครับสำหรับความคิดเห็นชาวเมียนมาท่านนี้นะครับก็น่าจะเกิดจากอันดับที่4ถึงอันดับที่6ซึ่งได้แก่ประเทศสิงคโปร์มาเลเซียและเวียดนามมีตัวเลขที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับโอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียโดยเขาแสดงความคิดเห็นว่าอินโดนีเซียอยู่ในอันดับท็อปเสมอและนั่นก็คือข่าวดีจงอย่าลืมว่าพวกเราคืออาเซียนพวกเราดีที่สุดมาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านต่อไปท่านนี้เป็นชาวสิงคโปร์เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจของสิงคโปร์หดตัวลงเล็กน้อยเนื่องจากการแพร่ระบาดมาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าเรามาเลิกล็อกดาวน์กันเถอะเราควรจะอยู่ร่วมกับโรคระบาดมาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามโดยเขาบอกว่าหวังว่าเมียนมาจะฟื้นตัวเร็วและพัฒนาอย่างมั่นคงอีกครั้งรักเมียนมาจากเวียดนามมาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเมียนมาโดยเขาแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นเพราะมินออนไลน์ที่ทำให้เศรษฐกิจของเมียนมาแย่ที่สุดในอาเซียนและมันจะกำลังกลายเป็นแย่ที่สุดในโลกเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่าโครงการบิวเป็นโครงการที่ทำให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจและแน่นอนความเป็นผู้นำครับสำหรับโครงการบิวก็เป็นโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศฟิลิปปินส์นะครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์อีกเช่นเคยโดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าหวังว่าแนวโน้มและการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่มีการรบกวนอีกต่อไปเช่นการระบาดใหญ่ของโควิดในทศวรรษหน้าเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่าขอให้ประชาชนชาวเมียนมาโชคดีเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวอาเซียนท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า GDP ของอินโดนีเซียและไทยรวมกันจะเท่ากับ GDP ของอีก8ประเทศที่เหลือทั้งหมดและข้อมูลอีกอย่างก็คือถ้านำ GDP ของประเทศอาเซียนมารวมกันจะได้อันดับที่5ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นและเยอรมนีเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปซึ่งจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับโดยท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาแสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ว่าน่าเศร้าสำหรับเมียนมาครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนเมื่อได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ GDP ประจำปี 2021 ของประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ